สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูขนมจีนซาวน้ำค่ะเป็นเมนูขนมจีนที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะเป็นเมนูที่กินในหน้าร้อนเพราะว่ามีสับปะรดแล้วก็แจงร้อนเป็นเครื่องเคียงนะคะก่อนอื่นเลยเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับส่วนผสมของขนมจีนซาวน้ำนะคะก็จะมีเนื้อปลากายบด3 เกลอค่ะใน3 เกลอก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยในอัตราส่วนเท่าๆกันนะคะโขลกละเอียดกะทิน้ำปลาและเกลือป่นค่ะในส่วนของเครื่องเคียงนะคะก็จะมีกระเทียมนะคะหั่นซอยบางๆพริกขี้หนูซอยขิงซอยมะนาวสับปะรดให้เลือกใช้ที่มีรสหวานอมเปรี้ยวนะคะแล้วก็ผักชีสุดท้ายก็จะเป็นกุ้งแห้งป่นค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะขั้นตอนการทำขนมจีนซาวน้ำนะคะอันดับแรกเราจะมาเตรียมตัวแจงร้อนกันก่อนนะคะแจงร้อนเนี่ยก็คือเนื้อปลากายนะคะปั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกับกะทิหรือว่าจริงๆแจงร้อนก็จะเรียกได้อย่างนึงก็คือเอาเนื้อปลากายนะคะปั้นแล้วก็ไปย่างนะคะแต่อันนี้เราจะต้มกับกะทิเนาะอันดับแรกเราก็จะมี3 เกลอค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะที่โขลกละเอียดแล้วเราจะผสมกับเนื้อปลากายนะคะอันนี้เป็นเนื้อปลากายนะคะที่บดมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันจะยังไม่เหนียวเพราะฉะนั้นเราจะนำมาโขลกก่อนก็อาจจะมีการเติมเกลือลงไปเล็กน้อยในการโขลกปลากายนะคะก็มีน้ำเปล่านะคะเตรียมไว้ด้วยเวลาโขลกถ้าเกิดมันเหนียวเกินไปเราจะหยอดน้ำทีละนิดได้นะคะก็เริ่มโขลกได้เลยค่ะการโขลกเนี่ยมันก็เหมือนการนวดไปในตัวนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันด้วยเพื่อให้เนื้อปลากายนะคะมีความเหนียวแล้วก็เขาเรียกว่าหนึบขึ้นด้วยนะคะก็โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะพอโขลกไปสักพักนึงนะคะเริ่มเหนียวนะคะเราก็จะปรุงรสนิดนึงก็คือใส่น้ำปลาลงไปให้ตัวแจงร้อนของเรานะคะมีรสชาติสักนิดนึงแล้วก็โขลกต่อค่ะจนกว่าจะเหนียวค่ะอาจจะต้องใช้แรงเยอะหน่อยถ้าใครไม่ถนัดการโขลกนะคะสามารถเอาออกมาใส่ชามผสมนะคะแล้วก็ใช้มือค่ะนวดได้นะคะแล้วแต่ถนัดเลยเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะโอเคค่ะพอเนื้อปลากายของเราเหนียวได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักพักไว้นะคะเดี๋ยวก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราได้เนื้อปลากายนะคะผสมเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำแจงร้อนกันก็เปิดไฟก่อนแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะโอเคใช้ไฟอ่อนๆนะคะในการต้มอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงทีนี้เนื้อปลากายของเราที่เรานวดเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะใช้ช้อนจุ่มน้ำเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อปลากายนะคะติดกับช้อนนะคะก็ใช้ช้อน2 อันในการตักเนาะหรือว่าใครถนัดใช้มือใช้เป็นมือปั้นก็ได้เอามือแตะน้ำนิดนึงแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ใส่ลงไปเดี๋ยวรอให้กะทิร้อนสักนิดนึงค่ะพอกะทิของเราเริ่มเดือดปุดๆนะคะเราใช้ไฟอ่อนเนาะแล้วก็ตักตัวเนื้อปลากายของเรานะคะใส่ลงไปจุ่มน้ำนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเนื้อปลากายนะคะติดแจงร้อนของเรานะคะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็ไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมจีนซาวน้ำนะคะกับแจงร้อนของเรานะคะขนมจีนซาวน้ำนะคะเป็นขนมจีนที่เวลารับประทานเนี่ยก็จะต้องปรุงด้วยตัวเองนะคะก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลพริกมะนาวนะคะเอาไว้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าจะปรุงได้รสไหนนะคะจะมีสับปะรดแล้วก็ขิงที่ให้ความสดชื่นเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะที่จะทานในหน้าร้อนนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ปอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ